บางท่านที่ตัวผอมนะคะท่านอาจจะมีไขมันในเส้นเลือดสูงก็ได้นะคะแล้วเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะมีคนไข้หลายๆท่านนะคะที่ตัวเองค่ะดูภายนอกนะคะเป็นรูปร่างค่อนข้างจะเล็กหรือบางทีเกือบจะผอมด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเช็คผลเลือดมาแล้วปรากฏว่ามีไขมันในเส้นเลือดสูงไขมันในร่างกายของเราอะค่ะจะมีอยู่ด้วยกันหลายๆที่นะคะโดยส่วนใหญ่ไขมันที่เราจะเห็นกันโดยทั่วไปก็จะเป็นไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นตามเอวตามพุงนะคะหรือว่าจะเป็นต้นขาอันนี้ก็จะเป็นไขมันที่สะสมอยู่ในชั้นที่เป็นชั้นใต้ผิวของเรานะคะไขมันในส่วนนี้ก็จะเป็นไขมันที่เวลาเราจะคุยกันคนนี้จะอ้วนหรือคนนี้จะผอมนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อที่1ของไขมันที่จะสามารถสะสมได้นะคะไขมันอย่างที่2ก็คือไขมันในเส้นเลือดนะคะไขมันในเส้นเลือดอันนี้จะหมายถึงไขมันที่เวลาเราไปตรวจร่างกายอะค่ะไปเช็คร่างกายไปเจาะเลือดแล้วก็คุณหมอจะบอกว่าไขมันสูงหรือว่าไขมันต่ำโดยไขมันในเส้นเลือดค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด4อย่างนะคะก็คือคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ HDL คือไขมันดีแล้วก็ LDL ก็คือไขมันเลวค่ะนอกจากนี้บางท่านอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าไขมันเกาะตับไขมันเกาะตับก็จะเป็นไขมันอีกส่วนหนึ่งนะคะซึ่งจะมองข้างนอกก็ไม่เห็นเหมือนกันนะคะว่ามีไขมันเกาะตับหรือเปล่าแล้วก็บางครั้งอาจจะสัมพันธ์กับปริมาณไขมันในเส้นเลือดแต่บางครั้งก็อาจจะไม่สัมพันธ์กันก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีก1กลุ่มโรคนะคะข้อแรกก็คืออายุนะคะยิ่งอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็มีแนวโน้มที่ไขมันในเส้นเลือดจะสูงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะมีข้อมูลพบว่าไปตรวจเลือดนะคะจากสายสะดือของเด็กทารกเลยอะค่ะก็จะพบว่าไขมันตอนแรกเกิดนิดเดียวเองนะคะพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะจากเด็กทารกค่ะโตเป็นเด็กน้อยเข้าสู่วัยรุ่นนะคะโตเป็นผู้ใหญ่จนถึงผู้สูงอายุค่ะระดับไขมันในเส้นเลือดก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับเรื่องอาหารนะคะที่เวลาไปตรวจเลือดแล้วก็เจอไขมันในเส้นเลือดสูงแล้วคุณหมอก็จะแนะนำว่าให้จำกัดอาหารบางอย่างนะคะที่จริงแล้วค่ะปริมาณคอเลสเตอรอลที่ได้รับจากอาหารที่เราทานเทียบกับปริมาณคอเลสเตอรอลที่ร่างกายผลิตเองนะคะก็จะพบว่าร่างกายผลิตเองเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เยอะกว่านะคะอย่างไรก็ตามถ้าเกิดท่านใดที่มีไขมันในเส้นเลือดสูงค่ะคำแนะนำก็ยังจำเป็นจะต้องจำกัดอาหารต่างๆที่มีคอเลสเตอรอลสูงอยู่ดีการออกกำลังกายนะคะก็จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะช่วยเพิ่ม HDL ก็คือไขมันดีนอกจากนี้ก็ยังช่วยลดน้ำหนักด้วยการสูบบุหรี่ค่ะจะมีผลทำให้ลด HDL ของเราถึง 15% นะคะก็คือลดตัวไขมันดีของเราถึง 15% เลยค่ะหลังจากที่เลิกสูบบุหรี่แล้วนะคะไปเช็คระดับ HDL อีกทีค่า HDL ก็จะสูงขึ้นกลับสู่ระดับปกติพันธุกรรมที่ผิดปกติบางอย่างนะคะทำให้เมตาบอลิซึมของไขมันผิดปกติไปทำให้คอเลสเตอรอลอาจจะสูงกว่าคนทั่วไปค่ะเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากนะคะทำให้ไขมันที่ชื่อไตรกลีเซอไรด์สูงได้ค่ะท่านใดที่อ้วนนะคะก็มักจะสัมพันธ์กับระดับไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ LDL ที่สูงผิดปกติความเครียดก็มีผลนะคะความเครียดจะทำให้ใช้พลังงานจากไขมันเลวก็คือตัว LDL ได้ไม่ดีนะคะดังนั้นท่านใดที่เครียดค่ะก็เสี่ยงกับการที่จะมี LDL สูงผิดปกติได้ในช่วงที่ท่านยังเจ็บป่วยอยู่นะคะผลเลือดของไขมันอาจจะมีความผิดปกติไปในช่วงนั้นนะคะคำแนะนำก็คือหลังจากที่หายเจ็บป่วยแล้วค่ะประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะถึงค่อยไปเช็คระดับไขมันในเส้นเลือดอีกทีหนึ่งค่ะและนี่ก็เป็นหลายๆ ปัจจัยนะคะที่มีผลกับไขมันในเส้นเลือดของเราค่ะอย่างที่หมอเล่าไปแล้วนะคะไขมันมีหลายอย่างนะคะมีไขมันที่อยู่ตามตัวของเรามีไขมันในเส้นเลือดแล้วก็มีไขมันที่เขาเรียกกันว่าไขมันเกาะตับหรือว่าไขมันหุ้มตับนะคะซึ่งไขมันที่เวลาเราไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลค่ะอันนี้เราจะหมายถึงไขมันในเส้นเลือดนะคะดังนั้นผู้ป่วยบางรายนะคะตัวผอมตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะแต่ว่าท่านอาจจะมีไขมันในเส้นเลือดสูงก็ได้นะคะซึ่งการที่ท่านมีไขมันในเส้นเลือดสูงค่ะก็ส่งผลกระทบกับ
อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตามมาในอนาคตได้นะคะเช่นมีความเสี่ยงของการที่จะเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะหรือมีความเสี่ยงกับการที่จะเป็นเส้นเลือดหัวใจเฉียบพลันได้นะคะดังนั้นการที่ท่านจะเป็นคนตัวเล็กนะคะแล้วก็จะเข้าใจไปเลยว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงมีไขมันในเส้นเลือดที่ปกติอันนี้ก็อาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นได้นะคะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้าต้องการแนะนำวิดีโอนะคะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันนะคะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ